วันนี้นะคะสำหรับกระเป๋าใบขนาดกระทัดรัดใบนี้จะเลือกใช้เป็นเชือกล่มค่ะเส้นของเขาจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ2มิลนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของเชือกล่มที่มีดิ้นอันนี้จะเป็นดิ้นทองนะคะส่วนเข็มจะใช้เข็มหัวโตกว่าขนาดเส้นนะคะจะใช้7/0ค่ะมาเริ่มต้นชิ้นงานกันนะคะเริ่มต้นที่สลิปน็อตค่ะ เมื่อได้สลิปน็อตแล้วนะคะต่อไปถักโซ่ค่ะความยาวของโซ่นะคะจำนวนทั้งหมดคือ16โซ่ค่ะเมื่อได้ความยาว16โซ่แล้วนะคะมาถักแถวที่1ค่ะเราจะแทงที่เส้นหลังนะคะที่เป็นเส้นเดียวเส้นนูนถักลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะจะถักย้อนกลับมาอยู่ที่14ครั้งนะคะหรือ14หลักนะคะให้เพื่อนๆใส่มาร์กเกอร์ไว้ที่หลักที่1นะคะที่เราเริ่มต้นแล้วถักต่อให้ครบค่ะทั้งหมดคือ14หลักค่ะ เมื่อครบ14หลักแล้วนะคะจะเหลืออีก1หลักค่ะหลักสุดท้ายนะคะในหลักสุดท้ายหรือหลักมุมเราจะถักลงไปทั้งหมดจำนวน3ครั้งค่ะในหลักเดียวกันนะคะอันนี้เป็นหลักมุมสำหรับแถวแรกหลักมุมจะมีจำนวน3ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ เสร็จหลักมุมแล้วเราก็ถักต่อได้เลยนะคะ เราถักหลักถัดมาค่ะ เราถักย้อนกลับไปนะคะทั้งหมดหลักละ1ครั้งค่ะ เราจะถักย้อนกลับไปที่13หลักค่ะ เมื่อเราถักมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ13หลักเรามาเจอหลักแรกนะคะที่เราทำไปแล้ว1ครั้งเราจะทำซ้ำลงไปนะคะในหลักแรกอีก2ครั้งค่ะรวมกับที่เราขึ้นไว้1ครั้งที่เราใส่มาร์กเกอร์นะคะเราทำเพิ่มอีก2เพราะฉะนั้นหลักมุมตรงนี้ก็จะเท่ากับ3หลักเท่ากันนะคะให้เพื่อนๆใส่มาร์กเกอร์ไว้ในหลักที่1ตรงนี้นะคะของหลักมุม เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าเราจะถักเพิ่มที่หลักมุมนะคะแล้วก็ทำการจบแถวได้เลยค่ะสลิปสติ t นะคะหรือเลื่อนห่วงจบแถวเสร็จแล้วนะคะสำหรับแถวแรกของก้นกระเป๋าค่ะลักษณะจะเป็นตรงมุมจะเป็นมนนะคะแถวแรกก็คือมุมละ3หลักนะคะให้ใส่มาร์กเกอร์ไว้ทั้ง2มุมเลยนะคะสำหรับหลักที่1ของมุมเพื่อที่จะทำการขยายในแถวต่อๆไปค่ะ เรามาเริ่มกันแถวที่2นะคะขึ้นต้นทุกครั้งก็คือ1โซ่นะคะเสร็จแล้วนะคะถักต่อค่ะตรงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยหลักแรกที่2ครั้งค่ะอันนี้เป็นแถวที่2นะคะหลักแรกเริ่ม2ครั้งเสร็จแล้วเราก็ถักต่อได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งเราจะถักกลับไปอีกที่13หลักนะคะ เมื่อมาถึงหลักมุมค่ะที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้ปลดออกนะคะแล้วมี3หลักนะคะเราจะถักหลักมุมตรงนี้นะคะหลักละ2ครั้งค่ะเพื่อทำการขยายหลักมุมนะคะแถวแรกมี3หลักเพราะฉะนั้นแถวที่2เมื่อถักเสร็จแล้วก็จะกลายเป็น6หลักนะคะเพื่อนๆอย่าลืมใส่มาร์กเกอร์ย้อนกลับมาไว้ด้วยในหลักที่1นะคะแล้วก็ถักให้ครบค่ะทั้งหมดก็คือ6หลักนะคะ
เมื่อถักครบแล้วนะคะ6หลักตรงนี้นะคะเราก็ถักต่อได้เลยค่ะถักต่อหลักละ1ครั้งไปอีกทั้งหมดก็คือ13หลักนะคะมาถึงหลักมุมนะคะก่อนจบแถวนะคะตรงนี้จะเหลือ2หลักค่ะเพราะเราขึ้นไปแล้ว1หลักนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เหลือ2หลักถักลงไปหลักละ2ครั้งค่ะตรงนี้ใส่มาร์กเกอร์ไว้ด้วยนะคะในหลักที่1แล้วถักไปหลักละ2ครั้งก็คือ4ได้มา4หลักรวมกับที่เราเริ่มต้นไปแล้ว2หลักนะคะหลักมุมในแถวที่2ก็จะเท่ากับ6หลักเท่ากันทั้ง2มุมค่ะจบแถวด้วยการทำสลิปสติ t กับหลักที่1ค่ะเสร็จแถวที่2แล้วนะคะแถวที่2มุมก็จะเพิ่มเป็น6หลักค่ะเรามาต่อกันแถวที่3ขึ้น1โซ่เสร็จแล้วนะคะชุดแรกของหลักมุมนะคะเราจะถักด้วยแพทเทิร์นหลักที่1ทำ1ครั้งหลักที่2นะคะถัก2ครั้งนะคะในหลักเดียวกันอันนี้เป็นชุดที่1ของหลักมุมในแถวที่3นะคะเสร็จแล้วก็เป็นด้านข้างเราถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือทั้งหมด13หลักค่ะมาถึงหลักมุมค่ะเราปลดมาร์กเกอร์ออกก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะในหลักมุมมีทั้งหมด6หลักนะคะเราจะถักด้วยแพทเทิร์นหลักที่1ถัก1ครั้งใส่มาร์กเกอร์กลับไปค่ะแล้วก็หลักที่2นะคะจะถัก2ครั้งค่ะลงในหลักเดียวกันนะคะลงในหลักที่2เหมือนกันแล้วก็ถักอีก2ชุดค่ะเพื่อนๆอ่านแพทเทิร์นเข้าใจนะคะเดี๋ยวจะใส่วงเล็บให้แล้วก็ซิงเกิลโครเชต์คอมมาด้วย2ซิงเกิลโครเชต์นะคะก็คือ1 2อย่างนี้นะคะแล้ววงเล็บปิดให้คูณด้วย3ก็คือถักทั้งหมด3ชุดนะคะลักษณะของการอ่านแพทเทิร์นเผื่อมือใหม่เข้ามาเพิ่งหัดถักอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะอันนี้เราก็ถักครบแล้วนะคะทั้งหมด3ชุดเราก็จะได้เพิ่มนะคะเป็นทั้งหมด9หลักนะคะแล้วเราก็ถักต่อได้เลยค่ะด้านนี้เราถักเท่ากันนะคะก็คือหลักละ1ครั้งไปทั้งหมด13หลักค่ะเมื่อมาถึงตรงมุมที่ปิดนะคะมุมจะปิดจะเหลืออีกแค่4หลักนะคะเพราะเราขึ้นไปแล้ว2เหลือ4หลักก็ถักแพทเทิร์นเหมือนกันเลยค่ะก็คือ1 2 1 2นะคะยายจ๋าใส่วงเล็บปิดไว้ให้แล้วคูณด้วย2เพื่อนๆอ่านแพทเทิร์นนะคะวิธีอ่านก็คือคูณด้วย2หมายถึงทำไปอีก2ชุดนะคะ1 2 1 2แบบนี้นะคะเราทำให้ครบแล้วเดี๋ยวเราก็เลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะเราถักครบแล้วนะคะ2ชุดให้ทำการสลิปสติ t กับหลักที่1ได้เลยค่ะมาต่อแถวที่4นะคะขึ้น1โซ่เสร็จแล้วนะคะในแถวที่4ชุดแรกนะคะก็จะมี3หลักนะคะเราจะถักหลักละ1ครั้งไป2หลักค่ะตามแพทเทิร์นเลยนะคะ SC คูณด้วย2ก็คือหลักละ1ครั้ง2หลักเสร็จแล้วหลักที่3ถึงจะถัก2ครั้งนะคะใน1ชุดมี3หลักถักเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ต่อด้านนี้นะคะหลักละ1ครั้งทั้งหมดคือ13หลักนะคะมาถึงหลักมุมนะคะในแถวที่4หลักมุมจะมีทั้งหมด9หลักนะคะแบ่งเป็น3 3 3นะคะในแต่ละชุดเราก็จะถักด้วยแพทเทิร์นหลักละ1ครั้ง2หลักนะคะแล้วหลักที่3ถัก2ครั้งในหลักเดียวกันทั้งหมดคือ3ชุดนะคะเพื่อนๆถักให้ครบค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าสนใจในตัวเชือกล่มที่มีดิ้นนะคะ
ยายจ๋าจะมีแนะนำร้านค้าไว้ให้นะคะ สามารถกดลิงก์เข้าไปแวะดูในร้านที่ยายจ๋าแนะนำก่อนได้เลยนะคะ เมื่อถักครบแล้วนะคะ ก็ถักต่อได้เลยค่ะ หลักละ1ครั้งไปทั้งหมดอีก13หลักค่ะ มาถึงหลักมุมนะคะ ก่อนจบแถว จะเหลืออยู่ที่ทั้งหมด6หลักนะคะ เราก็ถักลงไป2ชุดค่ะ ชุดละ3หลักนะคะ หลักที่1หลักที่2ถักหลักละ1ครั้ง หลักที่3ถึงจะทำ2ครั้งนะคะในหลักเดียวกัน เราถักให้ครบ2ชุดค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงจบแถวกับหลักที่1ได้เลยค่ะ มาต่อในแถวที่5นะคะ ก้นกระเป๋ายายจ๋าจะถักอยู่ที่5แถวนะคะ ด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ขึ้น1โซ่เสร็จแล้วนะคะ ในชุดแรกนะคะ เราจะมีทั้งหมด4หลักนะคะ ถักหลักละ1ครั้ง ไปทั้งหมด3หลักนะคะ เราจะถักเพิ่มในหลักที่4ด้วยการถัก2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ เราจบแล้วนะคะ ชุดหนึ่งเสร็จแล้วก็ถักต่อได้เลยค่ะ หลักละ1ครั้ง ถักไปทั้งหมด13หลักค่ะ มาถึงมุมนี้นะคะ ทั้งหมดชุดละ4หลักนะคะ ที่เราจะต้องถัก3ชุด ในแต่ละชุดก็คือแพทเทิร์นหลักละ1ครั้งทั้งหมด3หลัก แล้วไปเพิ่มในหลักที่4นะคะ ถัก2ครั้ง ลักษณะการถักก้นกระเป๋านะคะ จะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ก็คือเพิ่มจำนวนที่เป็นหลักเดียวนะคะ ครั้งเดียวในทุกๆแถวนะคะ อันนี้ก็ถักต่อนะคะ ให้ครบทั้ง3ชุดเสร็จแล้วก็ถักหลักละ1ครั้งมาจนถึงตรงนี้เดี๋ยวจ๋าข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแพทเทิร์นการถักที่เหมือนกันแล้วนะคะ เรามาจบแถวที่5นะคะ แถวสุดท้ายของก้นกระเป๋าค่ะอีก2ชุดนะคะ หลักละ1ครั้งถักไปค่ะ3ครั้ง3หลัก แล้วหลักที่4ถึงจะถักเพิ่มเป็น2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ถักอีก1ชุดค่ะที่เหลือนะคะ เราสลิปสติชได้เลยค่ะ จบแถวแล้วนะคะยายจ๋าถักก้นกระเป๋าอยู่ที่5แถวนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการขยายขนาดของก้นกระเป๋าหรือ เพื่อให้กระเป๋ามีใบที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีเพิ่มที่หลักที่ตรงมุมหลักมุมนะคะ เพิ่มไปมันจะเพิ่มแถวละ6หลักนะคะ ก็ขยายขนาดไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นตัวกระเป๋าในแถวที่6นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นถักลายดับเบิลโครเชต์เริ่มต้นในทุกๆหลักนะคะ ถัก2โซ่โดยไม่นับเป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วเราจะถักลายดับเบิลโครเชต์ค่ะสำหรับจำนวนหลักในแถวที่5นะคะ เมื่อถักเสร็จรวมแล้วจะได้ทั้งหมด56หลักนะคะ เพราะฉะนั้นในแถวที่6ตรงนี้เราจะถักด้วยลายดับเบิลโครเชต์ลงไปหลักละ1ครั้งนะคะ ลงไปทั้งหมดอยู่ที่56หลักค่ะ เราจะได้ดับเบิลโครเชต์56ครั้งนะคะ ให้เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ จนจบแถวค่ะ มาดูวิธีการจบแถวนะคะ เราจะเลื่อนห่วงจบแถวกับโซ่ที่3หรือว่าตรงโซ่ที่เป็นดับเบิลโครเชต์ในหลักที่1นะคะ
อันนี้เราข้าม2โซ่ไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นแถวที่7นะคะเหมือนเดิมนะคะขึ้นต้นแถวเราจะถักที่2โซ่โดยไม่นับเป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วนะคะในแถวที่7เราจะถักขยายจำนวนหลักนะคะเพื่อให้ลักษณะกระเป๋าเขามีความพองออกนะคะเราจะถักหลักที่1ครั้งอันนี้ลายดับเบิลโครเชต์นะคะส่วนหลักที่2นะคะเราจะถักลงไป2ครั้งค่ะเดี๋ยวจ๋าใส่ในวงเล็บไว้ให้นะคะ DC แล้วก็คอมมา2 DC นะคะก็คือถักสลับกันไปนะคะ1 2 1 2แบบนี้นะคะทั้งหมดจะเป็น28ชุดที่เราจะต้องถักนะคะ1 2 1 2แพทเทิร์นแบบนี้นะคะเมื่อถักไปแล้วนะคะจบแถวที่7เพื่อนๆจะต้องได้จำนวนหลักรวมทั้งหมดคือ84หลักนะคะเพื่อนๆถักต่อนะคะถักวนไปนะคะแพทเทิร์น1 2แล้วก็1แล้วก็2แบบนี้นะคะวนไปจนจบแถวค่ะเมื่อมาถึงชุดสุดท้ายนะคะก็จะเหลือ2หลักนะคะเราก็ถักด้วยแพทเทิร์น1แล้วก็2นะคะมันจะต้องพอดีนะคะทั้งหมดได้84หลักนะคะวิธีการจบแถวก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับแถวที่6นะคะอันนี้ก็จะบานออกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเราขยายขนาดออกไปนะคะเราจบแถวกับหลัก DC นะคะหลัก DC ที่1ตรงนี้นะคะเลื่อนห่วงจบแถวธรรมดาเลยค่ะเสร็จแถวที่7แล้วนะคะเรามาต่อกันแถวที่8ค่ะสำหรับแถวที่8นะคะขึ้นต้น2โซ่เสร็จแล้วนะคะในแถวที่8จนถึงแถวที่15นะคะเราจะไม่เพิ่มแล้วนะคะเราจะถักลงไปนะคะด้วยลายดับเบิลโครเชต์หลักละ1ครั้งในแต่ละแถวก็คือทั้งหมด84หลักนะคะให้เพื่อนๆถักแพทเทิร์นเหมือนกันเลยนะคะเราจะถักไปจนถึงแถวที่15นะคะแล้วก็จบแถวเหมือนกันในทุกๆแถวนะคะขึ้นต้นแถว2โซ่แล้วก็สลิปสติชกับดับเบิลโครเชต์ที่1นะคะตรงนี้นะคะถักเหมือนกันนะคะให้ได้ความสูงที่15แถวค่ะถึงแถวที่15นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อถึงแถวที่15ค่ะลักษณะทรงกระเป๋านะคะเราต้องการให้เขาบานออกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาทำให้ปากกระเป๋าเริ่มงุ้มเข้านะคะเพื่อให้เขาออกมาเป็นลักษณะของการพองๆนะคะเราก็จะต้องลดจำนวนหลักลงนะคะในแถวที่16นะคะให้ถักขึ้นที่2โซ่เสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆใช้ลายนี้นะคะหลักที่1เราจะถัก1ครั้งส่วนหลักที่2และ3เราจะถักรวบนะคะถักรวบ2หลักนะคะให้เหลือ1หลักนะคะเดี๋ยวจ๋าใส่อักษร2 DC แล้วก็ต่อด้วย TOG นะคะก็คือดับเบิลโครเชต์2ครั้งแล้วรวบห่วงพร้อมกันแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเราก็ปลดพร้อมกันค่ะมี3ห่วงในเข็มก็จะเท่ากับ2เหลือ1นะคะทำให้ดูอีก1ชุดนะคะหลักที่1ถัก1ครั้งหลักที่2นะคะตรงนี้นะคะ2กับ3เราถักรวบห่วงพร้อมกันนะคะเราแทงลงไปเสร็จแล้วเราจะปลดแค่2ห่วงก่อนแล้วค้างไว้1แทงลงในหลักถัดไปค่ะหลักที่3แล้วปลด2นะคะเหลือ3ห่วงในเข็มค่ะปลดพร้อมกันอันนี้เรียกลาย2 DC TOG นะคะเราจะถักเป็นชุดแบบนี้นะคะถักไปวนไปนะคะทั้งหมด28ชุดมาถึงชุดสุดท้ายตรงนี้เราก็จบด้วยดับเบิลโครเชต์รวบห่วงพร้อมกันนะคะถ้าจำนวนถักมาครบนะคะเพื่อนๆต้องจบด้วย2 DC นี่นะคะรวบห่วงพร้อมกันเสร็จแล้วนะคะก็จบแถวเหมือนกันค่ะกับหลักที่1ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆนับจำนวนหลักแล้วนะคะจะต้องเหลือที่56หลักนะคะลักษณะ
เขาก็จะดูเหมือนเป็นการรูดตรงนี้นะคะ ให้พองๆตรงปากกระเป๋านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาจับจีบได้ตามที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลายริมปากกระเป๋านะคะ เราจะเปลี่ยนมาถักลายซิงเกิลโครเชต์ในแถวที่17นะคะขึ้น1โซ่เสร็จแล้วเราก็ถักซิงเกิลโครเชต์ทั้งหมดจำนวนหลักจะย้อนกลับมานะคะเหลืออยู่ที่56หลักนะคะถักไปเลยได้เลยนะคะหลักละ1ครั้งทั้งหมดคือ56หลักจบแถวแล้วเราก็สลิปสติ๊กกับหลักที่1นะคะตรงนี้จบแถวแล้วก็สลิปสติ๊กกับหลักนี้นะคะถักขึ้นไปทั้งหมดถึงแถวที่20นะคะยายจ๋าจะถักมา17 18 19 20นะคะ4แถวนะคะก่อนที่เราจะมาถักในส่วนของสายกระเป๋าแบบสั้นนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะสายกระเป๋าถือนะคะสั้นๆให้ขึ้นต้นนะคะ1โซ่เสร็จแล้วนะคะเราจะถักซิงเกิลโครเชต์ไปที่ทั้งหมด8หลักค่ะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะแวะพักนิดนึงค่ะยายจ๋ารบกวนนะคะฝากกดไลค์ให้ยายจ๋านิดนึงนะคะพร้อมกับกดแชร์ด้วยนะคะเมื่อได้8หลักแล้วนะคะเราก็ถักสายกระเป๋าค่ะถักโซ่ไปที่ความยาวทั้งหมดนะคะยายจ๋าจะถักไปที่20โซ่ค่ะเสร็จแล้วนะคะได้ความยาว20โซ่เราก็จะนับข้ามนะคะเราจะนับหลักข้ามมาทั้งหมดอยู่ที่12หลักนะคะใส่มาร์กเกอร์ตรงนี้หลักที่12แล้วเรามาแทงลงในหลักที่13นะคะเราถักต่อค่ะลายซิงเกิลโครเชต์นะคะชุดต่อไปนะคะตรงนี้มันก็คือ8บวก8นะคะจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่16หลักค่ะเสร็จแล้วก็ถักต่อได้เลยนะคะเมื่อครบ16เพื่อนๆก็ถักสายโซ่แล้วก็ข้ามมาเหมือนกันนะคะแล้วก็ถักต่ออีก8หลักจบแถวนะคะมาต่อกันแถวที่2นะคะในส่วนของสายกระเป๋าตรงนี้นะคะเราจะถักอีก2แถวนะคะสำหรับตัวสายกระเป๋าลายเหมือนกันนะคะซิงเกิลโครเชต์นะคะแถวนี้จะนับเป็นแถวที่22นะคะคือ1โซ่เสร็จแล้วก็ถักเหมือนกันเลยค่ะซิงเกิลโครเชต์ไปอีกตรงนี้นะคะเราจะถักไปอยู่ที่7หลักนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อไปบนหลักโซ่นะคะเพื่อให้มีความโค้งสวยนะคะของตัวกระเป๋าสายกระเป๋านะคะให้เพื่อนๆถักมาที่7หลักก่อนนะคะ เมื่อถึงหลักที่8ตรงนี้นะคะกับหลักที่1ของโซ่นะคะเราจะถักลงไปแล้วรวบห่วงพร้อมกันนะคะเป็นการลดจำนวนหลักลงเพื่อให้ลักษณะเขาโค้งขึ้นไปนะคะแบบนี้นะคะจาก2เชื่อมกันนะคะตรงนี้กับตรงนี้เชื่อมกันเหลือ1นะคะเสร็จแล้วก็ถักต่อได้เลยค่ะเราก็จะถักต่อไปอีกทั้งหมดอยู่ที่18หลักนะคะบนสายโซ่แล้วพอถึงหลักสุดท้ายของโซ่นะคะเราก็ถักเชื่อมเหมือนกันเลยนะคะพอถึงหลักสุดท้ายเราก็จะถักเชื่อมกับหลักแรกของตัวกระเป๋านะคะตรงนี้เพื่อนๆจำแพทเทิร์นเหมือนกันเลยนะคะสำหรับการถักหลักมุมนะคะของทั้ง4มุมสายกระเป๋านะคะเราจะทำการลดนะคะจาก2ตรงนี้1นะคะเชื่อมกันอย่างนี้นะคะ2นะคะให้เหลือ1เหมือนกันทั้ง4จุดนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ
ถักมาจนจบแถวแล้วเราก็ถักวนไปอีก1แถวนะคะยายจ๋าขอข้ามมาตอนเสร็จแล้วนะคะ ไม่น่าจะยากนะคะ สายกระเป๋าใบนี้จะถักอยู่ที่2แถวนะคะ เป็นสายสั้นๆลักษณะเมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้หลักสุดท้ายก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เข็มมาช่วยเก็บปลายไหมนะคะ หลักสุดท้ายเข้ากับหลักแรกให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะก็ให้พิมพ์สอบถามในช่องแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะเข้าไปตอบข้อสงสัยให้นะคะที่เพื่อนๆดูคลิปแล้วไม่เข้าใจหรือถ้าต้องการปรับเปลี่ยนแพทเทิร์นยังไงนะคะเดี๋ยวยายจ๋าเข้าไปตอบให้นะคะและอธิบายเพิ่มเติมให้ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการซ่อนปลายไหมเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆถ้าใช้ตัวเชือกร่มในการถักนะคะเวลาที่เราตัดปลายไหมเก็บปลายไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตัดแล้วนะคะก็จะต้องใช้ไฟแช็กนะคะมาลนนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ไหมเขาวิ่งนะคะหรือว่ารันไปนะคะเดี๋ยวชิ้นงานเราจะเสียหายนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะก็จะเป็นขนาดกระทัดรัดนะคะกำลังดีนะคะไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ใบใหญ่ขึ้นนะคะก็เหมือนที่ยายจ๋าบอกในตอนขั้นตอนของการถักตัวเราจะต้องขยายตั้งแต่ตัวก้นกระเป๋านะคะจาก5แถวเพื่อนๆก็ขยายไปนะคะต้องการใบใหญ่ก็ขยายเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะคะโดยการเพิ่มตรงจำนวนหลักที่มุมนะคะเขาก็จะเพิ่มมาแถวละ6หลักนะคะจากแถวที่5นะคะพอเพิ่มไปเป็นแถวที่6ก็จะเพิ่มไปอีก6หลักแค่นี้เองค่ะแล้วก็พอเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็หยุดนะคะเพราะอันนี้ปรับแพทเทิร์นง่ายค่ะสำหรับแพทเทิร์นกระเป๋าใบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะอันนี้เราจะเพิ่มเติมนะคะสายกระเป๋ายาวยายจ๋าจะใช้เป็นห่วงสปริงแบบนี้นะคะเดี๋ยวยายจ๋ามีแนะนำร้านค้าไว้ให้นะคะสำหรับห่วงสปริงเราจะมาทำสายยาวนะคะเพื่อที่จะเผื่อไว้สำหรับเพื่อนที่อยากจะชอบสายยาวนะคะไว้คล้องไหล่นะคะหรือ cross body นะคะเสร็จแล้วนะคะตรงนี้ที่เป็นพื้นที่ลายขอบกระเป๋าตรงนี้ยายจ๋าจะเพิ่มดอกไม้นะคะจะใช้ดอกไม้มาทำการติดไว้แบบนี้นะคะด้านละ3ดอกนะคะสำหรับตัวแพทเทิร์นดอกไม้นะคะก็ไม่ยากค่ะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจยายจ๋าจะทำเป็นลักษณะของคลิปสั้นๆสอนให้นะคะเป็นดอกไม้5กลีบนะคะสำหรับสายกระเป๋านะคะอันนี้ยายจ๋าจะถักเป็นสายโซ่ธรรมดาเลยค่ะถักไปความยาวนะคะยายจ๋าจะถักไปอยู่ที่ประมาณ108เซนนะคะเราจะถักโซ่ไปหรือเพื่อนๆจะถักเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วลักษณะเราจะเป็นการผูกปลายสายนะคะเพื่อให้ปรับเป็นสายสั้นได้นะคะสั้นยาวได้ตามที่ต้องการเราถักโซ่ไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ถักสลิปสติชย้อนกลับมาแค่นี้เองค่ะยายจ๋าขอตรงนี้นะคะดอกไม้เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะคะเดี๋ยวยายจ๋าทำเป็นช็อตให้นะคะยายจ๋าไม่ได้ใส่ไว้ในคลิปนี้นะคะเพราะว่าแพทเทิร์นง่ายๆค่ะเป็นดอกไม้5กลีบธรรมดาเองค่ะนี่ดอกไม้นี่ยายจ๋าใช้เป็นตัวไหมพรมนะคะเมื่อใส่กระเป๋าเสร็จแล้วนะคะอันนี้ลักษณะที่ได้นะคะเป็นการถักสลิปสติชย้อนกลับมาจากเส้นโซ่ที่เราถักนะคะยายจ๋าพับทบ4เดี๋ยววัดให้ดูค่ะยายจ๋าพับ4แล้ววัดดูนะคะความยาวจะได้อยู่ที่ประมาณ26เพราะฉะนั้นเราพับ4ใช่ไหมคะก็คูณ4นะคะเพื่อนๆถักความยาวตามต้องการได้เลยค่ะทีนี้มาดูวิธีการติดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นห่วงที่เขาสามารถเป็นสปริงที่มันกดลงได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวยายจ๋าแนะนำลิงก์ไว้ให้นะคะในการสั่งซื้อรวมทั้งตัวเชือกล่มด้วยนะคะเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูก่อนได้เลยนะคะวิธีการเราก็จะ
ง้างเขาอย่างนี้นะคะ มันง้างได้นะคะไอ้ตัวห่วงแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เกี่ยวตรงขอบแถวบนสุดอย่างนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะลงไปต่ำอีกนิดก็ได้นะคะ อันนี้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับสายกระเป๋ายาวสายยาวตรงนี้ยายจ๋าจะใช้วิธีการพันปลายสายไว้นะคะ เพื่อให้มีการปรับระดับของสายกระเป๋าได้นะคะเพื่อนๆก็ไม่ยากค่ะเราก็พันไปสัก2 รอบนะคะ แล้วเราก็สอดปลายสายขึ้นไปเพื่อให้สามารถดึงได้แค่นั้นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำให้สามารถรูดได้อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ เราสอดเข้าไปแล้วก็พันนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการติดดอกไม้นะคะยายจ๋าจะใช้เป็นตัวปืนกาวนะคะในการติดแบบนี้นะคะลักษณะที่จะติดง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มีปืนกาวนะคะจะใช้เป็นลักษณะใช้ได้เย็บผ้านะคะมาสอยติดก็ได้นะคะแต่ยายจ๋าว่าใช้ปืนกาวง่ายดีค่ะ ถ้าไม่มีปืนกาวนี้เพื่อนๆสามารถซื้อกาวที่เป็นหลอดเล็กๆได้นะคะสำหรับคนที่อาจจะนานๆใช้ทีนะคะก็ใช้เป็นตัวกาวหลอดเล็กๆได้นะคะเดี๋ยวยายจ๋าแนะนำไว้ในลิงก์ให้เหมือนกันค่ะเราก็ติดตรงกลางแบบนี้นะคะเพิ่มความเก๋ค่ะหรือเพื่อนๆจะไม่ติดเลยก็แล้วแต่นะคะอันนี้แล้วแต่ชอบค่ะยายจ๋าเป็นแนวทางให้นะคะว่า ง่ายๆนะคะในการทำให้กระเป๋าเราดูมีเสน่ห์ขึ้นมานะคะก็ติดตรงนี้นะคะตำแหน่งแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะอันนี้เรียบร้อยนะคะตำแหน่งที่3ค่ะแบบนี้นะคะเราก็กำลังดีนะคะยายจ๋าว่าติดอยู่ที่3 ดอกนะคะที่เหลือก็ไปติดอีกด้านหนึ่งนะคะ3 ดอกเหมือนกัน เรียบร้อยแล้วนะคะกระเป๋าทรงกระปุกลุกน่ารักค่ะสายสั้นสายยาวนะคะแล้วแต่ชอบนะคะไม่ชอบสายยาวก็ไม่ต้องติดนะคะก็เป็นสายสั้นถือเป็นทรงถือธรรมดาค่ะมาดูนะคะความกว้างนะคะขนาดนะคะเดี๋ยวจ๋าใส่ให้ดูค่ะสามารถใส่โทรศัพท์แนวขวางแบบนี้ได้เลยนะคะไม่ได้ใบเล็กนะคะยังใส่ของได้อีกจุกจิกนะคะกระเป๋าตังค์ได้นะคะใส่เครื่องสำอางใส่ ตลับแป้งใส่อะไรได้อีกเยอะนะคะมีพื้นที่เหลือค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะอย่าจ๋าฝากไว้อีก1 คลิปนะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์นะคะพร้อมกับกดแชร์นะคะเพื่อให้เพื่อนๆนะคะเผื่อแผ่ให้เพื่อนๆคนอื่นนะคะ